ของถนนที่ท้องถิ่นดูแลอยู่นะครับยังอาจจะมีบางเส้นทางที่จะต้องใช้เวลาสำหรับเส้นทางของท้องถิ่นซึ่งผมก็ได้เร่งให้มีการสำรวจและก็ดำเนินการสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลังหรือบางส่วนซึ่งแม้ว่าจะมีหลักเกณฑ์การช่วยเหลือของราชการตามปกติเนี่ยผมทราบดีว่ามันไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่บ้านเรือนเสียหายทั้งหลังขณะนี้ก็เร่งให้มีการตกลงกันสำรวจกันในพื้นที่และก็สอบถามความต้องการของพี่น้องประชาชนว่าจะทำอย่างไรความหมายก็คือว่าพี่น้องบางส่วนนั้นสามารถที่จะกลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่เดิมได้ไม่มีปัญหาไม่มีความกังวลก็จะมีการระดมความช่วยเหลือมาเพื่อสร้างบ้านเพราะว่าหลักเกณฑ์ของราชการก็ดีหรือแม้กระทั่งเงินของพี่น้องประชาชนที่มีอยู่อาจจะไม่พอขณะนี้ก็จะระดมความช่วยเหลือจากทุกฝ่ายนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนเข้ามาแล้วก็ดำเนินการส่วนพี่น้องประชาชนซึ่งมีความวิตกกังวลในความปลอดภัยไม่สามารถหรือไม่อยากจะกลับไปอยู่ในพื้นที่เดิมขณะนี้ก็ให้เร่งดำเนินการสำรวจดูว่าจะมีพื้นที่ไหนที่รองรับได้ขณะเดียวกันนะครับในระหว่างที่ยังไม่สามารถที่จะสร้างที่อยู่บ้านเรือนถาวรได้ก็จะเร่งเอาเรื่องของที่อยู่อาศัยชั่วคราวในลักษณะน็อกดาวน์เนี่ยเข้ามาดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมได้มอบเป็นนโยบายเมื่อวานนี้ว่าเป็นความเร่งด่วนสูงสุด2เรื่องคือการเชื่อมโยงนะครับในเรื่องของเส้นทางถนนหนทางต่างๆไม่ให้มีพื้นที่ใดนั้นถูกตัดขาดกับ2ก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนส่วนเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทรัพย์สินทั่วไปกับพื้นที่ทางการเกษตรคณะรัฐมนตรีรัฐบาลได้อนุมัติหลักการการช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วคาดว่าจะต้องใช้เงินทั้งสิ้น 6,000 ล้านโดยแบ่งเป็นเรื่องของเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทสำหรับพี่น้องที่ประสบปัญหาน้ำท่วมตามหลักเกณฑ์ที่ได้มีการกำหนดขณะนี้ก็เริ่มกระบวนการของการสำรวจความเสียหายเพื่อที่จะสามารถจ่ายเงินได้เราตั้งเป้าไว้ก็คือว่าหลังสงกรานต์นะครับจะมาถึงมือพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นก็ยืนยันนะครับว่าจะเร่งให้เร็วที่สุดและถ้าพี่น้องให้ความร่วมมือนะครับในการสำรวจทำประชากรส่งรายชื่อมาหลังสงกรานต์เงินก็จะมาถึงมือพี่น้องประชาชนส่วนทางด้านการเกษตรนั้นก็จะใช้เวลาในการสำรวจนะครับเช่นเดียวกันหลักเกณฑ์ต่างๆนั้นทางกระทรวงเกษตรก็ได้มีการดำเนินการหลักจริงๆแล้วจะคล้ายกับเมื่อรอบที่แล้วนะครับที่มีการดำเนินการไปในช่วงปลายปีเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องได้มีความอุ่นใจมีความมั่นใจนะครับว่าเมื่อพี่น้องประสบกับภัยประสบกับปัญหาความเดือดร้อนแล้วนะครับรัฐบาลได้มีการติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ได้มีการอนุมัติหลักการอนุมัติงบประมาณในการที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องต่อไปนะครับวันนี้ผมถือโอกาสมาในนามของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่จะส่งกำลังใจความห่วงใยและมาติดตามปัญหาเพื่อที่จะเร่งรัดให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้เดินทางมานะครับหลายส่วนที่อพยพอยู่ที่นี่ได้รับความเดือดร้อนอีกหลายส่วนก็เดินทางมาเพื่อที่จะมาร่วมกับผมนะครับในการติดตามดูแลพี่น้องประชาชนที่นี่แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนมีกำลังใจนะครับในการฟันฝ่าปัญหาต่างๆและยืนยันครับว่ารัฐบาลจะยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนให้เราผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีครับขอขอบคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
ตอนน้ำมาอันนี้วันที่24อันนี้30เนี่ยมันไม่เหลือแล้วตอนนี้อยู่ไหนอยู่ที่โรงเรียนนั่นเอง โรงเรียนจะได้คุยกันเรื่องจะสร้างบ้านก็คุยกันบ้างก็เห็นว่าจะสร้างที่พักชั่วคราวแล้วก็ที่พักชั่วคราวเสร็จเมื่อไหร่ที่พักชั่วคราวผู้ว่าจะจัดไว้ที่โรงเรียนก่อนก็คงไม่กี่วันครับ3-4 วันก็จบเสร็จแล้วไอ้อยู่กี่คนบ้าน9 คนนะบอกว่าอยู่กัน5 คน5 คนแต่ขอดีเขาไปเยี่ยมญาติที่ชลบุรีเนี่ยครับที่ชาวบ้านนี้บ้านทางครับไหนเดิมเป็นบ้านนะครับที่ยืนอยู่เป็นบ้านครับนี่ก็หลังเป็นบ้านไปตั้งหลังเลยครับตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนครับนั่นแหละบ้านอยู่บ้านเล่นไม่อย่างนี้แล้วเอ็นว่าไม่มีบ้านแล้วรู้นะค่ะพี่เด็กร่างตามร่างติดกันชุ่นไปเลยชุ่นแม็ดเลยนี่ถ้าสร้างที่เดิมไม่ชนน้ำไหมสร้างไม่ได้เลยสร้างไม่ได้ค่ะไม่มีดีสร้างอันนี้คือทางน้ำใหม่เลยใช่ใหม่นี่เขาอยากให้เบี่ยงกลับไปทางเดิมเบี่ยงไปทางเดิมแล้วก็ดินมาปกมันก็กรมชลเป็นแนวคอนกรีตไม่อยู่ครับไม่อยู่เลยครับมันก็เสี่ยงอ่ะเดี๋ยวมาอีกรอบเมื่อก่อนต้องหาที่ใหม่แล้วเดียวต้องเอาที่ไอ้แผนที่พล็อตให้หมดเลยว่าตกลงจะไปที่ไหนได้บ้างไม่งั้นเขาก็ไม่มีความแน่นอนรออยู่ผมก็ว่าอย่างนี้ครับท่านถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือเสร็จจากท่านนายกไปนี่ก็คือจังหวัดกระทรวงทรัพย์ชาวบ้านองค์กรปกครองท้องถิ่นกับกำนันผู้ใหญ่ก็คุยกันแล้วพล็อตแผนที่จริงออกมาก่อนแล้วก็ดูทางน้ำใหม่ดูทางน้ำดูไว้พื้นที่ที่เสียหายตรงไหนที่คิดว่าปลอดภัยที่ใกล้ครับแล้วมาดูรูปแบบว่าจะทำกันยังไงถนนตอนนี้ไปขาดตรงไหนมันขาดเป็นช่วงขาดตลอดทางเลยนายกคะนี่ก็อีกด้านหนึ่งบ้านยุขาข้างหลังสิครับมันจะบ้านที่ปุ้ยบอกท่านว่ามันหายไปข้างหลังนะคะที่บอกอยู่ตรงนู้นเนี่ยวันนั้นอยู่ไหนนะวันที่น้ำมาอพยพไปอยู่ไหนกำลังหนีอยู่ที่นี่ใช่ไหมเนี่ยครับนี่เขาเป็นคนจังหวัดตากอันนี้หนูอยู่ในบ้านเขาประเด็นที่อยู่ชั้น2เข้าใจว่ามันพ้นแล้วแต่น้ำมันล้อมรอบหมดตอนนั้นพอผมไปเจอก็กวักมือให้เขาออกจากบ้านนะครับออกได้สัก5 นาทีบ้างก็พังพาลูกวิ่งออกมาถึงมายืนอยู่บนถนนค่ะสักเดี๋ยวเองแต่ว่าที่นี่ไม่เคยเจอมาก่อนใช่ไหมไม่เคยเจอค่ะอายุเท่าไหร่นะครับ53เคยเจออะไรอย่างนี้ไหมไม่เจอแบบปกติถึงน้ำมามันก็ไปปกติลงตามปกติอะค่ะแต่ว่าครั้งนี้มันเยอะค่ะแต่แฟนเขาคนพื้นที่เขาบอกว่าถ้าแบบเนี้ยเขาบอกให้รีบออกเลยออกมายืนได้แป๊บเดียวที่บนถนนมาเรียกมาเตือนกันหมดนะแล้วก็ทำกินอยู่ข้างบนหมดเลยป่ะค่ะสวนอะไรอยู่ทำอะไรสวนยางค่ะก็มีมังคุดอยู่ประมาณสัก7-8 ปีครับผมมันจะแบ่งเป็น2 ส่วนก็เสียหายต้องคุณสวนยางก่อนหรือไม่ได้เพิ่งเป็นสมาชิกปีนี้เพิ่งเป็นใช่ไหมเอาเป็นแล้วนะ
แล้ว เดี๋ยวดูเอาหาที่ทำบ้านก่อนให้ชัดเจนก่อนดีกว่าเรื่องอื่นเรื่องรองไหมให้มีบ้านชัดเจนอยู่ตรงไหนยังไง แล้วก็ทำกินได้ที่เดิมเส้นทางทำกินก่อนแล้วก็ถนนถนนสำคัญค่ะกำลังใจทุกคนนะสวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ผมและคณะนะครับมาเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้กำลังใจแก่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ประสบภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่จะต้องอพยพมาอยู่ในศูนย์อพยพหรือที่พักพิงชั่วคราวอยากจะย้ำกับพี่น้องนะครับว่าตลอดระยะเวลา 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศมีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องทุกคนเมื่อได้รับทราบข่าวถึงปัญหาภัยพิบัติต่างๆซึ่งพี่น้องก็คงจะทราบดีนะครับผมได้เดินทางมาที่นครศรีธรรมราชแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เมื่อสักครู่นะครับก็อยู่ที่ สิชนก็ยังได้มีการพบปะกับพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมากรวมไปถึงจังหวัดในภาคใต้จังหวัดอื่นๆก็ทราบดีครับว่าพี่น้องประชาชนหลายพื้นที่ไม่เคยประสบกับเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้มีโอกาสในการที่จะเตรียมตัวเตรียมใจกับสภาพปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ว่าทุกหน่วยงานนะครับไม่มีใครนิ่งนอนใจได้พยายามในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำคัญสูงสุดก็คือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนความปลอดภัยในชีวิตเป็นอันดับแรกนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมในหลายพื้นที่นั้นจึงต้องมีการอพยพพี่น้องประชาชนเพื่อไม่ให้ประสบกับอันตรายเมื่อมีการดำเนินการในการที่จะต้องอพยพหรือว่าในการที่จะเตือนภัยพี่น้องแล้วการช่วยเหลือในเรื่องอื่นๆก็ได้ดำเนินการมาโดยลำดับบางพื้นที่พี่น้องก็ทราบดีนะครับว่าเกิดปัญหาถูกตัดขาดในเรื่องของการคมนาคมการเดินทางก็ทำให้มีความขลุกขลักและก็ต้องใช้เวลาแต่ก็วันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจฝ่ายปกครองหน่วยงานต่างๆกระทรวงสาธารณสุขหรือท้องถิ่นซึ่งรวมไปถึงกรุงเทพมหานครก็ได้ระดมกำลังกันมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ด้วยความห่วงใยอยากจะเรียนครับว่าตอนนี้แม้ว่าสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายนะครับสิ่งที่เราพยายามเน้นย้ำในขณะนี้ก็คือการเร่งรัดในเรื่องของการเชื่อมต่อเส้นทางถนนหนทางต่างๆโดยเฉพาะสะพานนะครับที่ขาดที่ชำรุดอยู่ซึ่งของกรมทางหลวงนั้นก็จะดำเนินการได้เรียบร้อยน่าจะหมดภายในวันนี้พรุ่งนี้นะครับแต่ของทางหลวงชนบทกับของท้องถิ่นยังต้องใช้เวลาแล้วก็ในบางกรณีนะครับที่ความเสียหายมีมากก็กำลังจะต้องประเมินกันอยู่ว่าหนทางในการแก้ไขจะเป็นอย่างไรแต่เรื่องนี้ก็คือความสำคัญสูงสุดนะครับที่เราให้ในขณะนี้ว่าทำอย่างไรจะเชื่อมต่อเส้นทางต่างๆให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเดินทางสัญจรไปมาได้เป็นปกติเรื่องที่2ที่กำลังเร่งรัดแน่นอนที่สุดก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของบ้านเรือนนะครับเพราะว่ามีพี่น้องจำนวนมากสูญเสียบ้านเรือนที่อยู่อาศัยทั้งหลังก็มีหรือได้รับความเสียหายบางส่วนก็มีนะครับขณะนี้ก็ได้ให้หลักการที่จะให้พื้นที่นะครับได้สรุปข้อเท็จจริงมาเพราะว่าแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะครับบางพื้นที่ที่เราดูแล้วพี่น้องประชาชนกลับไปอยู่ในพื้นที่เดิมได้นะครับก็จะเร่งในเรื่องของการระดมความช่วยเหลือเข้ามาในเรื่องของการก่อสร้างนะครับเพราะว่าเราทราบดีว่าหลักเกณฑ์การช่วยเหลือตามปกติของราชการเนี่ยไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นการจะระดมความช่วยเหลือจากภาคเอกชนบ้างหรือการช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษบ้างก็กำลังเร่งดำเนินการที่จะทำให้เรียบร้อย